เกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่กระเช้าเล็กเป็นไอด้าเอ็กซ์เพรส1350 350แรงตากวางครับกระเช้าใหญ่เป็นบัตเตอร์ไฟครับ500พ่นไฟของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับจุดติดสมบูรณ์ครับแสงนิ่งลูกไฟกลมเต็มลูกลมเดินเสมอใช้งานได้ปกติแล้วครับถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ